5 ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะบ้านี่ขจัดไป3แล้วเหรอเฮ้อมีอีกไหมไอ้งามไส้แหม่มันจังหอมฉุย 4 พี่ไม่ได้แพ้ แต่พี่ออมให้ เด็กๆไปน้องแหม่มันจังหอมฉุย 3 มีอีกไหมไอ้งามไส้เริ่มมีกลิ่นแล้วนะบ้านี่ขจัดไป3แล้วเหรอ 2 ขจัดไป3แล้วเหรอเฮ้อ 1 บ้านี่ขจัดไป3แล้วเหรอเฮ้อ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ